จะเห็นว่ามันมองตามเดี๋ยวครูลองนะคะลองขยับซ้ายขยับขวาแทนกล้องไปซ้ายไปขวามันมองไหมคะใช่มองไหมคะมองจริงแล้วก็อันนี้เป็นโอเคค่ะก็ต่อไปเป็นหนึ่งในทฤษฎีการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ที่นักวิทยาศาสตร์เคยสันนิษฐานไปก็คือทฤษฎีการเผาไหม้ก็วันนี้นะคะสารที่เราใช้ทำลาวาก็จะมีผักเบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำส้มสายชูเดี๋ยวมาลองอันนี้น้ำส้มสายชูธรรมดานะคะมันจะกลายเป็นโกโก้คันนะครับเสียว่ากันเลยโอ้ยถึงก็ถึงน่ะประมาณนี้ค่ะก็กลุ่ม Indominus Raptor 2/1ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะเดี๋ยวทำไมตายอยู่2 ตัว